กงย่างไงยืดถึงมากลางถนนค่อนข้างหลายครับผมมีร่องรอยครับพี่น้องมีรถมูลนิธิมาครับน่าจะมาเคลียร์เส้นทางไงครับผมโอ้ยย่างนี่ครับพี่น้องโอ้กงย่างลมพี่น้องนี่ครับลมครับพี่น้องสายไฟผ่านทางเลยครับผม